มาติดตามผลการแข่งขันครับในการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆของนักกีฬาไทยเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วก็คงต้องมองถึงวันนี้ด้วยนะครับชิงกัน45เหรียญทองเนี่ยเรามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็เป็นกีฬาที่เราไม่ได้ส่งแข่งหรือว่าส่งแข่งเองเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่กีฬาสากลที่เรามีความถนัดมากมายนักนะครับพูดถึงฟุตบอลกันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูความพร้อมกันในวันนี้ก่อนที่จะเตะนะครับในเกมนัดสำคัญอีกหนึ่งเกมที่จะพลาดไม่ได้ติดตามกันได้ในช่วง4เกมครับฟุตบอลไทยนะครับก็เดินทางมาถึงอีกหนึ่งเกมนัดสำคัญนะครับซึ่งเราจะพลาดไม่ได้แล้วนะครับหลังจากนี้ถ้ามี3คะแนนในทุกเกมถึงจะมีโอกาสในการเข้ารอบแล้วก็ยิงประตูให้เยอะที่สุดด้วยนะครับดังนั้นนะครับแน่นอนครับความพร้อมในวันนี้นะครับในการเจอกับสปป.ลาวซึ่งหลายคนประเมินว่าง่ายผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่หนักพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่าการเล่นที่ต้องมีสกอร์ที่ค่อนข้างจะเร็วทำให้เกมมันง่ายขึ้นเนี่ยมันคงไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนเกมที่ผ่านมาและนักเตะเองก็มีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นกันด้วยนะครับตามสไตล์ของนิชิโนะเพราะว่าเป็นบอลเตะวันเว้นวันนี้ต้องประเมินด้วยนะครับว่าจะมีโอกาสลงเล่นแบบเต็มเกม 100% ครั้งแรกไหมสำหรับวรชิต กฤษศรีบำเพ็ญหลังจากที่เกมที่แล้วก็มีโอกาสลงเป็นสำรองนะครับเดี๋ยวเราติดตามบรรยากาศความพร้อมล่าสุดนะครับของนักเตะทีมชาติไทยก่อนจะเตะในช่วงเวลาบ่าย 3วันนี้จากคุณวีรวิทย์เจริญเชื้อครับทีมชาติไทยก็มีความเป็นกังวลนะครับถึงพายุไต้ฝุ่นตีซอยครับที่จะขึ้นฝั่งที่ประเทศฟิลิปปินส์และอาจจะส่งผลกระทบต่อการเตรียมทีมและผลการแข่งขันในเกมที่ทีมชาติไทยจะเจอกับสปป.ลาวครับก่อนเกมนัดที่ 4ของรอบแบ่งกลุ่มที่ทีมชาติไทยจะพบกับสปป.ลาวอากิระนิชิโนะได้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมที่สนามริซาวเมโมเรียลโดยขณะนี้ประเทศฟิลิปปินส์เผชิญกับพายุไต้ฝุ่นตีซอยที่ขึ้นฝั่งเมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่2ธันวาคมซึ่งในกรุงมะนิลามีการแจ้งเตือนในระดับพายุ Depression หรือระดับ2กุนซือใหญ่ทีมชาติไทยได้พูดถึงประเด็นนี้ว่าสมัยที่อยู่ญี่ปุ่นก็เจอกับพายุบ่อยจึงไม่รู้สึกตกใจแต่สิ่งที่กังวลคือแผนการเตรียมทีมเพราะจะส่งผลกระทบอย่างแน่นอนหากมีฝนตกและสภาพสนามที่เปลี่ยนไปขณะที่การเจอกับสปป.ลาวกุนซือทีมชาติไทยยอมรับว่าต้องทำประตูให้มากที่สุดขณะเดียวกันก็ต้องรักษาสภาพร่างกายด้วยแต่นับว่าโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บรุนแรงด้านจตุรพัฒน์สัตย์ธรรมแบ็กซ้ายของทีมก็เปิดเผยว่าการเจอกับสปป.ลาวไม่สามารถประมาททีมคู่แข่งได้และก็จะขอทำหน้าที่อย่างดีที่สุดครับก็ผมว่าก็มีครับทุกลาวก็ผมว่าความแข็งแกร่งความเร็วอะไรเงี้ยครับก็มีครับเราก็ประมาทไม่ได้ครับส่วนเงื่อนไขของทีมชาติไทยเกมนี้ควรจะชนะสปป.ลาวด้วยสกอร์ที่มากที่สุดเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบถ้าหากว่านัดสุดท้ายทีมชาติไทยมีแต้มเท่ากับทีมอื่นๆส่วนฟุตบอลหญิงกลุ่ม B นัดที่ 2ทีมชาติไทยลงสนามเจอกับอินโดนีเซียครับเกมนี้ปรากฏว่าทีมชาติไทยเอาชนะไป5-1โดยได้ประตูจากกัญญนัทเชษฐบุตรนาทีที่2 19และ27ก่อนที่ศิลาวัลย์อินตามีจะยิงฟรีคิกให้ไทยนำ4-0กลับมาครึ่งหลังนาทีที่53สุชาวดีนินธรรมรงค์ยิงประตูให้ไทยนำ5-0แต่ไทยก็มาพลาดเสียฟรีคิกนาทีที่71ก่อนที่วราพรบุญสิงห์นายทวารของทีมจะรับบอลพลาดเข้าประตูไปจบเกมไทยชนะ5-1ทำให้ไทยเข้ารอบเป็นที่2หลังประตูได้เสียเป็นรองเวียดนามอยู่2ประตูซึ่งไทยจะเข้ารอบไปพบกับเมียนมาในวันที่5ธันวาคมที่สนามริซาวเมโมเรียลเวลา 19 นาฬิกาหลังเกมโค้ชก้าน นฤพล แก่นสนเฮดโค้ชของทีมก็ขอให้กำลังใจนักเตะในทีมแม้ว่าจะไม่สามารถเข้ารอบเป็นที่1ได้ก็ตามส่วนเกมหลังจากนี้ขอมองเป็นรอบต่อรอบและยังไม่มองข้ามช็อตไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศวิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานเรื่องของพายุที่ซอยนะครับที่คุณวีรวิทย์ได้รายงานมาก็ถือว่าน่าเป็นห่วงในหลายชนิดกีฬานะครับเพราะว่า